ดีครับผมวิธีบ้านนาทมแชนแนลฝนตกครับเมื่อ10 นาทีขึ้นหลังตกเศร้าแล้วล่ะเลยจะออกมาส่องเบื้องตรงพอดีว่าขี่รถมานำทางป่ามันบืนขามมันทางก็หน่อยเป็นตัวหนึ่งพอดีปวดแต่ว่ามันมีน้ำไหลลงตรงตกอยู่บ้านแห้งๆครับน้ำนี่ไหลอยู่ทางบุ่มๆเลยที่หน้ามันมีน้ำมีฝนบ่ช่วงตรงนั้นครับผมน้ำมันอาจจะตกอยู่แต่อาจจะบ้านในทอดกันช่วงบางเพื่อมีป่าลงเนาะน้ำมันก็ขึ้นอยู่ครับน้ำขึ้นไหลอยู่ป่ามันสิลงอยู่พี่น้องป่ามันขึ้นมันมาซ่อมลงอยู่เดี๋ยวไปช่องตรงครับผมน้ำมันจอมันอาจจะลงป่ามันจากลงแล้วครับเพราะว่ามันสิเขาเดียนตัวล่าเลยเขาเดียนตัวล่ามันอื่นนี่นะป่ามันจีลงแล้วมันหอดเวลาป่าลงนะเนี่ยน้ำมันก็ไหลแล้วป่ามันมาช่อน้ำลงแล้วพูดนะที่เราป่ามันลงไปแล้วเข่งลงไปแล้วลงพอดใส่บุแรงน้ำวิวัดอยู่แรงดีทั้งไหนบุ่นป่ามันลงพี่น้องป่ามันช่อน้ำมันจะลงแล้วพูดเที่ยวน้อยมันลงแล้วเที่ยวมันลงพี่น้องเที่ยวมันช่อน้ำมันลงอย่าไปเบิ่งตรงนะผมถ้าน้ำไหลป่าลงแท้ๆมันก็ไหลเลยเต็มเลยพูดอ่ะเต็มเลยครับโอ้น้ำเต็มให้หน่อยป่าลงก็ครับพี่น้องปิดน้ำไว้ปิดให้มันไปลงใหม่หน้าที่มองที่มันมีตรงพี่น้องเห็นมันมีตรงปิดน้ำนี้ไว้โอ้น้ำไหลอยู่พี่น้องท่านว่ามันไหลอยู่เพียงนั้นแหละไหลแล้วพี่น้องน้ำไหลแล้วน้ำไหลแล้วลงพี่น้องลงป่าลงแล้วก็ท้ายลงป่าลงพี่น้องลงป่าลงอยู่เดี๋ยวพวกเขาป่ากัน
ลงจังหน่อยกำลังลงมาพี่น้องกำลังไหลลงมาเดี๋ยวผมไปยกไปนี่มันขึ้นจังหน่อยรุ่นป่าลงน้ำกันพี่น้องป่าเห็นคนมันบ่อยลงมาไหนซ่อนอยู่ทางขวาบ้านเขาเข็งพี่น้องปลาเข็งกับปลาขาวลงกับเฮ็ดไว้ดีหรอกพี่น้องหลายมือเนาะก็คนที่ตกไม่ไปซ้ำที่มือละกระปูนมันนี่เจ้าหนูมากัดก้นขาดเมื่อมาช่องเบิ่งอีกโอ้ยปากเอาไปบ่เลี้ยงตัวเลยปากมาช่องบ่ได้เอากล้องซูมมาเอากล้องซูมมากินมือไปซูมมือที่ก็เอาไปซูมมาเลยเอาไปใกล้แม่ปากซูมเลี้ยงบ่ขึ้นแต่มันลงมานี่ก็พอหมกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้อาจสิบ่มีมันแล่นขึ้นน้ำค้างเดี๋ยวผมสิอยากเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตั้งกล้องไว้อาจจะเห็นแนวเห็นแนวเด้อ
กนึงพอดีเหลือหลอดไม่ใช่หลอดออกฟองขาดพี่น้องมกนึงพอดีนี่แต่ปลาชิวแรงนี่ครับประคอลงแรงนี่ประคอประเข็งลงแต้งขาไว้ก่อนพี่น้องพี่น้องจะไล่เติบด้วยปลาอย่างคือช่วงดีแห้งๆพี่น้องได้เบิ่งกันอ่ะปลาอย่างนู้นลงมาแรงขึ้นไปแล้วโอเคนี่พี่น้องเดี๋ยวทอดปลาไปหลังเลยมาเดี๋ยวดักล่อจักแป๊บนึงเรียกกลับเข้าบ้านก่อนพี่น้องไปเอาแนวมาใส่ก่อนเวลาเติบเนี่ยปลากระลังลงอยู่พี่น้องปลาเข็งกับไอ้ปลาชิวมันลกเดี๋ยวกลับไปบ้านก่อนพี่น้องไปเอาอีกอย่างเนาะไปเอาถังกับไอ้ตัวเนี้ยตักปลาชิวอยู่นี่ก็ลงคือกันพี่น้องผมเห็นป่าลงผมก็เลยเอาผ่าที่มันเหลือน่ะมาดักมีป่าซิ่วเขาปะนี่นะป่ามันลงมาแต่ฝุ่นก็แรงเขานี่เดี๋ยวไปเอาต้องมาตักก่อนครับไก่เติบอยู่แต่หนีแม่บ้านคำแล้วพี่น้องป่ามันยังมาช่อลงอยู่ถ้ารุ่นเบิ่งว่าสิได้บ่ได้พอเสียงสะดุดขึ้นเนาะหั่น
ที่สองรอบแรกเอาเขาเมื่อบ้านแล้วอันนี้รอบครับมันได้หลายเจ้าที่เบิดนี่ที่หาทุ่มบนน้ำยังที่เบิดฝนตกไม่อีกล่องยีมันมาแรงยามรอบนี้ก็เมื่อนะค่ำแล้วเป็นหูมื้อแรกก็ตกลงก็มาอีกแล้วตกหนักดอกนี่บ่มีดอกนี่ปูหางตกไปแล้วหางที่จะปั้นค่ำแล้วมันก่อน เอาออกติล่ะเอาคันออกคันมาว่างโอ้ยอยู่ไสเขาก็รักคือเก่าหั่นล่ะแรงโอ้ไปซ้ำกันพี่น้องครับตอนวางแรงปลาชิวปลาขาวน้อยเข็งน้อยน้ำมันก้อนแล้วน้ำมันจะควายลงละฝนกับโบตกแต่ว่าพูดละอากาศเคลื่อนมาละถ้าตกมาแรงเนี่ยคือลงเลยบาดแรงก็ผ่านมันอยู่พอเป็นอย่างพ่อกับกำลังขึ้นมาปานมาช่อที่ลงอยู่แต่ว่าฝนมันบดตกลิ้นแต่ฝนตกลิ้นมันลกอยู่เดี๋ยวมาลุ้นกันไหมฝนตกฝนละจังลุ้นกันอีกเทื่อนึงแต่สำหรับรอบนี้ก็คือสิได้จบคลิปไว้ซ้ำนี้ครับผมสิได้เข้าบ้านแล้วคำละอยากฝนตกคำทางฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีบ้านนาถมชาแนลนี่ด้วยครับด้วยคลิปหน้าพอกันไหมครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ